เอาอย่างเดียวแล้วกันนะใครก็เลือกหน่อยแล้วกันที่ไม่ใช่กะเพราอ่าอ่า Next station, สะพานตากสิน Doors will open on the right hand side. สวัสดีค่ะ สวัสดีครับเจเมื่อวานพี่ไมค์มาซ้อมเสียงตามสาย ห้องเจ็ด ใช่เพราะครูบอกไมค์มินว่า ถ้าไมค์มินจะมาเย็นน่ะถ้ามีคนไปส่งครูก็โอเค ก็เลยไปส่งครู ใช่ผมเป็นครูสอนภาษาอังกฤษอยู่ที่โรงเรียนสตรีศรีสุริโยไทยกรุงเทพครับ สวัสดีค่ะครูไอซ์ สวัสดี มาพร้อมแล้วใช่ไหม พร้อมแล้วค่ะ หนูแบบเตรียมตัวมาตั้ง แล้วแบบนั้น 3 วัน 3 วัน ผมมีภารกิจคือจัดเสียงตามสายตอนเช้านะครับ แต่ว่าไม่ได้พูดเองนะครับ มันเป็นเหมือน English Morning Program ที่ให้นักเรียนเนี่ยมาจัดนะครับ ผมก็คอยเทรนซ้อมเด็กก่อนที่จะพูดนะครับ Good morning, everyone. Welcome to our English program again. As you know, yesterday was ASEAN Day. So today we are going to share interesting information about each country. In Indonesia, it is considered impolite to use left hand to receive a gift. Myanmar. In 2010, the Burmese government officially changed the nation flag. However, ผมค่อนข้างภูมิใจเวลาเด็กๆเขาจัดมาหรือบางทีได้รับเสียงชื่นชมสปีดมากเลย เหมือนกลัวรายการหมดเวลาอะไรอย่างเงี้ยแต่โอเคนะสำเนียงได้ฟังชัด เริ่มมาปลายต้องแปดทั้งหมดยืนครับ48 58 68 ยืน ผมนะครับเป็นผู้พิการทางสายตา ด้วยความที่คลอดก่อนกำหนดช่วงนั้นก็มีการเข้าตู้อบทำให้เรามองไม่เห็น แต่ว่าจริงๆ พอเห็นแสงบ้างเล็กๆ น้อยๆ ผมสอนมา 6 ปีแล้ว ผมภูมิใจแน่นอนว่า เราได้มีวิธีอะไรใหม่ๆ มาให้ลองเด็กได้พูดมากขึ้น เด็กได้เรียนรู้อะไรใหม่ขึ้น เดี๋ยวต่อคอมก่อนเนาะโอเคโอเค hello test test Good morning students how are you today อาจจะมีเด็กที่อาจจะไม่ได้ชอบภาษาอังกฤษ แต่ว่าถ้าเราสามารถดึงตรงนั้นทำให้เขาเปิดใจแล้วก็พัฒนาขึ้นมาได้ผมว่ามันมีความสุขได้เชื่อม So here is the first question Where did you go The person at the front you can write where did you go If you finish fold the paper and pass it to the next person Everybody, let's read the question number 5. What did you do there? This is also a climax for this story. Don't forget to use the past because we talk about the past. Yes. Okay, which group would like to share your story? Group. Okay. Please clap your hand for Arms group. I went to shopping mall. I went with my wife. My wife. Okay. I jumped around the mountain. เป็นช้อปปิ้งมอลล์ที่มีภูเขาด้วยครับ My friend ผมเป็นคนเดียวในโรงเรียนที่เป็นผู้พิการ การที่โรงเรียนมอบหมายงานอะไรต่างๆ ก็คือมาดูว่าตรงไหนเราทำได้ หรือตรงไหนที่อาจจะต้องขอความช่วยเหลือบ้าง You can make a story I went with Did you get the paper โอ้โหมันรู้สึก challenge มากเลย challenge โอ้โหท้าทายมากเลยเขาบอกว่าอะไร นี่ประโยคสุดท้ายดีเขาบอกอะไร Snowboarding requires determination but I would definitely recommend it มันมีคำว่า determination มีใครรู้ไหมครับอะไร Yes determination อารมณ์เหมือนมีความมุ่งมั่นประมาณนั้นเก่งมาก number 29 again ว้าวโอเค Think of your memorable experience คิดถึงประสบการณ์อะไรก็ได้ เดี๋ยววันพุธหน้าเราจะมาเขียนด้วยกันในห้อง
สิ่งที่เป็นแรงบันดาลใจที่ทำให้ผมมาเป็นครูสอนภาษาอังกฤษก็คือมีรุ่นน้องที่ตาบอดเวลาเรียนไม่เข้าใจพอผมอธิบายให้แล้วเขาเข้าใจเราก็รู้สึกดีใจนะเรารู้สึกภูมิใจว่าความรู้ของเรามันเป็นประโยชน์โอเคสวัสดีครับผมว่า challenge ที่สุดตอนมาเป็นครูก็คือในบางส่วนที่อาจจะยังไม่เคยเห็นเราสอนก็อาจจะมีความกังวลอาจจะมีงานส่วนอื่นบ้างด้วยอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็จะกังวลว่าเราจะทำได้มากน้อยแค่ไหนสวัสดีไปกันเถอะอาจจะสะดุดล้มกลางไรกัน ไม่อิ่มไม่เคยพาครูสะดุด Good morning students how is it going good right okay today we will review all the vocabulary that we learned from yesterday okay repeat the word after me raceนะครับ race ส่วนใหญ่จะใช้กับการแข่งขันกีฬาเนาะ race เช่น yacht racing เหมือนในนี้แน่นอนว่าผมเขียนกระดานไม่ได้เพราะฉะนั้นสื่อหลักที่ใช้จะเป็น PowerPoint แต่ว่าคงไม่ใช่บรรยายอย่างเดียวก็อาจจะมีเกมต่างๆมาให้เล่น Jump to the next button. How many years are there in a decade? It's very easy How many years are there in a decade 1,000 มั้งOkay 10 years right 10 years How about century 100 right Can you guess who will be the winner Let's see The winner is Pam. Who is she 10 10 11 and 18นะครับเราก็จะให้รางวัลนะครับเราจะให้รางวัลเลขที่11ไปอยู่บ้านเดียวกับ10และ18Out of list link link button send feedback link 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 mountain having link edit link see more related list link ปัญหาในการเตรียมสื่อการสอนของผมก็คือการหาภาพคอมผมมันจะไม่สามารถอธิบายได้ว่าไอ้แต่ละภาพเนี่ยมันมีความแตกต่างกันยังไงมาดูรูปนี่เนี่ยเขาหารูปหิมะถล่มแต่ไม่รู้ว่ามันต่างกันยังไงแต่ละอันก็คืออันแรกเนี่ยมันก็เป็นภูเขาแล้วก็จะมีหิมะร่วงลงมาอันที่สองเหมือนน้ำตกที่ไหลลงมาเป็นหิมะรูปถัดไปก็มันมีแอปนะครับที่ช่วยอธิบายรูปภาพได้แต่ว่ามันก็ได้แค่ประมาณหนึ่งเวลาหารูปอะครับมันจะออกแนวหงุดหงิดมากกว่าที่มันทำด้วยตัวเองไม่ได้เต็มที่แล้วมันช้าถ้าตกไปมันไม่เป็นไรเพราะว่าตกไปก็เป็นหญ้าเป็นต้นไม้แต่ก่อนมันเป็นปูนนะครับสำหรับบ้านนี้นครปฐมผมจะไม่อยู่ช่วงเสาร์อาทิตย์ชีวิตก็จะค่อนข้างวนลูปส่วนใหญ่ก็ทานข้าวด้วยกันกับพ่อแม่นะก็ดู YouTube บ้างแล้วก็ตรวจงานเตรียมสอนClashed into their canoe and knocked them into the water. It was cold and wet. เวลาตรวจกันบ้านผมให้เด็กส่งมาทาง Google Classroom แล้วก็อ่านจากไฟล์โดยใช้คอม Her father crashed into her canoe and knocked them into the water. Into the what เอ๊ะไม่ได้ W A T E มันมีสะกดผิดนิดนึงให้1ควรเป็น1ลบ0ออกใส่1ปึ๊บใส่1คนปกติเด็กส่งมาเป็นเปเปอร์เขาก็อ่านได้เลยแต่ของเราคือเราต้องฟังก่อนพอฟังเสร็จเราก็ต้องมาเช็คอีกทีบางทีตรวจ1ห้องถ้ามันเป็น writing มันก็นานอยู่แล้วอาจจะ 3-4 ชั่วโมง All around were dense forest and steep hills. All around us were dense ถ้าเราลอกมาอาจจะแปลไม่ออกอันนี้ก็ผิด He crashed into our canoe and knocked everyone into the water. อันนี้ถูกให้2ปึ๊บตอนเด็กๆเนี่ยพ่อแม่ก็เลี้ยงผมเหมือนเด็กปกติเลยจะไปเที่ยวไปอะไรต่างๆก็คือพาเราไปตลอดจริงๆพ่อแม่ก็ไม่ได้บอกนะว่าเรามองไม่เห็นหรือว่าเราต่างจากคนอื่นยังไงคือพ่อแม่จะเน้นฝึกให้เราได้ช่วยเหลือตัวเองให้มากที่สุดมากกว่าช่วงนั้นที่ไปเรียนที่โรงเรียน2คนตาบอดกรุงเทพผมก็เจอเพื่อนๆที่ตาบอดเหมือนกันก็เลยไม่ได้รู้สึกว่ามันแปลกอะไรตรงไหน
คือโรงเรียนสอนคนตาบอดจะมีแค่ป .6 ก็ต้องส่งไปเรียนร่วม ช่วงมหาวิทยาลัยก็เรียนที่คณะครุศาสตร์จุฬาส่วนปโทก็ Portland State University ที่สหรัฐอเมริกา เอาอันนี้ให้เดี๋ยวไอ้ใช้มือก็ได้มั้ย ใช้มือดีกว่าป่าเกษียณอยู่บ้านทำอะไรบ้าง ก็มีงานของสมาคมเขาเชิญไปเป็นที่ปรึกษา ก็ไปทำเรื่องเว็บไซต์อะไรพวกนี้ให้เขาเรื่องดัตต้าเบสแล้วก็ว่างๆก็นั่งดู TikTok เล่น TikTok วัยรุ่น ก็ดูหนังไปเรื่อยเปื่อยสวดมนต์ ยังไม่รู้เลยว่าจะทำอะไรถ้าเกษียณเนี่ย มันอยู่กับเด็กทุกวันเนี่ยพอถ้าเกษียณนี่คงแบบแปลกๆตอนที่จะสอบบรรจุอ่ะบางคนยังบอกเลยว่า จะดีเหรอไปสอนโรงเรียนตาบอดดีกว่าไหมเงี้ยนะครับแต่ว่าพ่อแม่เขาก็บอกว่าก็ไอซ์เขาชอบอ่ะให้เขาทำสิจนเราสามารถทำได้นะครับแล้วก็ความรู้สึกของพ่อแม่แน่นอนว่าผมว่าภูมิใจ แล้วเราก็ภูมิใจด้วย เพราะว่าเรามีเงินเดือนเราก็สามารถมาช่วยเลี้ยงดูครอบครัวได้ด้วย วันนี้เป็นการทำสไลด์สรุปผลงาน ไว้ใช้ประเมินเงินเดือนประเมินผลงานในรอบปีที่ผ่านมา เวลาเขาประเมินเงินเดือนการสอนอย่างเดียวมันอาจจะไม่พอ เราก็จะต้องมีงานส่วนอื่นบ้าง เวลาประเมินแต่ละครั้งความกังวลก็คือ เราจะถึงเกณฑ์ที่มันควรจะเป็นหรือเปล่า สมมติเราตั้งไว้ว่านักเรียน70%มีผลการเรียนสูงกว่าค่าเป้าหมาย ถ้ามันไม่ถึงเราก็กลายเป็นคนที่ทำไม่ได้ตามเป้าหมาย Today we are going to have a test. I'm just kidding. เดี๋ยวครูถามคำถาม we had น่าจะ had แหละ had both skip มันคือ past simple ไหมหรือว่า past perfect ใช่แสดงว่าเหตุการณ์เกิดก่อนหรือเกิดหลังก่อนเนาะเด็กๆเขียนประเมินตอนท้ายเทอมว่าตอนแรกหนูก็แอบคิดนะว่าครูจะสอนได้หรือเปล่าแต่ว่าพอหนูเรียนไปหนูก็เข้าใจเขาก็ไปบอกต่อผู้ปกครองเราก็ให้เสียงจากคนที่ใกล้ตัวนี่แหละจากนักเรียนเป็นตัวพิสูจน์เองว่าจริงๆแล้วเราสามารถทำอะไรได้มากน้อยแค่ไหนโอเค Have a nice day วันนี้จะไปเป็นวิทยากรนะครับของโครงการ Youth Able Camp ของมูลนิธินวัตกรรมทางสังคมนะครับผมมาพูดในหัวข้อเกี่ยวกับการสร้างความมั่นใจในการใช้ภาษาอังกฤษสำหรับการทำงานของนักศึกษาพิการต้อนรับเลยค่ะต้อนรับผมไอซ์นะคะงานนี้ก็จะเป็นงานที่เราจะเตรียมความพร้อมให้น้องๆเหล่านี้ตื่นตัวพร้อมไปทำงานและมีเป้าหมายที่เมื่อจบการศึกษาแล้วจะได้มีงานทำภาษาอังกฤษนี่แหละเป็นจุดหนึ่งที่ทำให้พี่มีงานทำพี่อาจจะอ่านโจทย์ช้าใช้อักษรเบรลล์ใช่ไหมบางทีเราก็อาจจะอ่านช้ากว่าคนปกติก็เริ่มเลยเริ่มฝึกหาโจทย์มาฝึกทำเยอะขึ้นดูหนังก็เป็นตัวหนึ่งที่ช่วยให้เราฝึกภาษาอังกฤษได้ถ้าเราเริ่มเราพูดผิดเราเรียนรู้จากมันได้เพราะฉะนั้นอย่าไปกลัวพูดผิดก็พูดใหม่ไม่เห็นเป็นไรเลยสมมติว่าพี่เป็นกรรมการสัมภาษณ์งานพี่จะถามคำถามว่า What kind of job would make you happy would like to be a writer, translator, or a politician, or what not yet. Video editor and IT support. Can you tell me why you like video? I like play game and record on screen. Yes. Okay. Thank you so much for the answer. นะครับก็คืองานของเพื่อนเนาะที่บอกว่าจะทำให้แฮปปี้ก็คืออะไรก็ตามที่ทำตามความฝัน very good very good thank you วันนี้พี่จะมาบอกน้องดีกว่าว่าจริงๆแล้วเนี่ยภาษาอังกฤษมันสำคัญภาษาอังกฤษนี่แหละเป็นจุดหนึ่งที่ทำให้พี่
เขาไม่รู้ว่าคนพิการแต่ละคนสามารถทำอะไรได้บ้างบางที่อาจจะเลือกปฏิเสธไว้ก่อนมันก็เลยอาจจะเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้อัตราการจ้างงานเนี่ยมันน้อยบ้างให้คอมมางานเราจะต้องทำให้คนเห็นมากขึ้นว่าคนพิการมีสกิลอะไรบ้างแล้วก็คนแต่ละคนมีความไม่เหมือนกันผมว่าต้องเริ่มจากคนพิการเองด้วยนะครับก็คือ1แหละเราศึกษาหาความรู้ให้เต็มที่เรียนในสิ่งที่รักพยายามเปิดโอกาสให้ตัวเองได้ลองทำสิ่งใหม่ๆเพื่อให้ตัวเองมีสกิลมากขึ้นมาถามดีกว่าอยากถามอะไรถามมาได้เลยสำหรับคนที่ไม่ค่อยเรียนรู้ภาษาอังกฤษเลยการใช้แบบว่าโปรแกรมบุ๊กพวกแปลภาษาเนี่ยมันผิดไหมครับไม่ผิดแต่พี่แนะนำว่าพยายามค้นหาทีละคำแล้วจำแล้วลองเอาไปใช้บ่อยๆมันก็อาจจะช่วยให้เราเรียนรู้ตรงนี้มากขึ้นนะครับคำถามจากอาหงนะคะอาหงถามว่า Do you have a girlfriend Who would like to guess whether I have a girlfriend มีแล้วเหรอมีแต่ girlfriend ที่แปลว่าเพื่อนผู้หญิงอะ I plan to have one but I cannot find anyone มือครับตบมือโอเคตัวคนเดียวมันก็ดีแหละถ้าวันหนึ่งเรามีครอบครัวเจอคนที่ใช่มันก็น่าจะเป็นสีสันในชีวิตอีกอย่างหนึ่งแต่ผมว่าเรื่องนี้ถ้าถึงเวลามันจะมาเองผู้ใหญ่โอมครับเราทำได้เย้เย้เรียนคณะกรรมการประเมินทุกท่านผมนายดำเกิงมุกธัญญาครูกลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาต่างประเทศจะขอรายงานผลการพัฒนางานตามข้อตกลง PA วิดีโอที่อัดวันนี้นะครับก็จะส่งให้กับกรรมการประเมินตอนอัดนำเสนอเนี่ยผมก็ตื่นเต้นนะครับเขากำหนดว่าภายใน15นาทีก็คือต้องพูดทุกอย่างผมให้นักเรียนเนี่ยได้ลองหาเนื้อหาที่ตัวเองสนใจนะครับอาจจะเป็นบทความเพลงภาษาอังกฤษหรืออาจจะเป็น movie review มาแชร์กันกับเพื่อนนักเรียนจะได้ฝึกอ่านแล้วก็นำไปใช้ในชีวิตจริงได้นะครับความก้าวหน้าของผมอาจจะเป็นครูชำนาญการพิเศษอะไรต่างๆผมจะส่งปีหน้าถ้าดูตามเกณฑ์มันก็ยากเพราะว่าเขาก็จะดูกระบวนการสอนว่าเด็กสร้างองค์ความรู้ด้วยตนเองไหมโดยที่ครูส่งเสริมให้เด็กได้คิดได้สร้างองค์ความรู้หรือเปล่าถ้าถามว่าอนาคตอยากไปเป็นผู้บริหารไหมตอบเลยไม่ครับเพราะว่าผมสนุกกับการสอนแยกออกพี่ค่ะ statistics หรือว่าสถิติค่ะครูอะไรพิมพ์ยากของหนูสวัสดีการที่ผมมาสอนที่โรงเรียนผมคิดว่ามันก็เป็นตัวหนึ่งที่ส่งเสริมไปในตัวแล้วแหละว่าเฮ้ยจริงๆเรามีความสามารถแล้วเด็กเขาก็จะไม่ได้มองเราที่เราพิการหรือไม่พิการแต่เขาก็จะมองเราที่ความสามารถแล้วก็อนาคตผมก็หวังว่าเวลาเขาไปทำงานหรือว่าเขามีโอกาสเป็นแมเนเจอร์หรือเป็นอะไรเงี้ยที่ต้องดูแลในเรื่องตรงนี้เขาก็จะเข้าใจมากขึ้นแล้วก็เปิดโอกาสให้กับคนอื่นๆที่พิการมากขึ้นด้วยมารับไปไหนกลับอ๋อพาครูไปขายพาครูไปได้เป็นล้านเลยนะ